วากิวพรีเมียมทุกคนละลายเลยอะเมื่อกี้กินไปอะละลายในปากนี่ดูช่ำๆกินกับข้าวนี่นะข้าวสาหร่ายอร่อยไหม น้ำมันตามบนเลยแต่แบบ บเลยใช่ไหมแต่น้องปิ่นอยากกินหมูนะน้องปิ่นอยากกินเป็นเนื้อหมูก็อร่อยใช่ไหมอร่อยมากเยี่ยมชื่อร้านอะไรไม่รู้นะเนี่ยลาโลโก้ใครรู้บอกด้วย